มาห้ามไม่ให้ฉันรักก็ไม่ต้องน่ารักไม่มีรักมีลมยากเลยคนไม่ใช่ผักได้ไปแล้วห้ามทำสลัดทำใช่ไหมお台場っていう場所があるんで、そこはね海もあって私の会社もあるんで、ぜひ遊びにいつかいらしてください。ที่มีกันดั้มอยู่ใช่ไหมครับกันดั้มไม่มีแล้วป่ะガンダムいるよ。Next time see you ปีนี้เราธีมของงานคือเรื่องไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะエンタメ、特にじゃあその目玉というのは何でしょうか。ก็ในทุกๆเรื่องนะคะโดยเฉพาะเรื่องแบบวัฒนธรรมดั้งเดิมถึงวัฒนธรรมป๊อปใหม่ๆนะก็มีทั้งเรื่องภาพยนตร์ละครแล้วก็มีของเรื่องของศิลปินนักร้องค่ะก็จะมีหนังสือต่างๆที่แปลเป็นที่เป็นภาษาญี่ปุ่นเกี่ยวกับไทยเอนเตอร์เทนเมนต์エンターテインメント関係の日本語の本です。あら、あ、これね、日本の雑誌のブライトウィン、今すごい人気ありますね。グローバルな、はい。この漫画は第17回の日本国際漫画賞。うわ。すごい、本当芸能からね、何か漫画までエンタメがすごいな、盛り上がってんですね。あとは今世界的に流行ってる映画なんですけど、マンスワンっていう映画で、で本物の撮影したもの、登場した衣装がそのまま、俳優が入った。あらー、なんかかっこいい。日本とも通じるこのね、この腹帯のような感じが着物のようでもあって、でもやっぱりタイのこのきっと伝統的な柄をね使っていたりして、すごいかっこいい、現代的だし、そういう伝統も感じるようなね素敵な衣装。エナミさんが入ったらもうかっこいい。いやいやいや、もうこんな。อร่อยอร่อยมากอร่อยเนี่ยอร่อยなんか「
สิเก็บไว้ข้างในคนเดียวถึงมันทรมานมาห้ามไม่ให้ฉันรักก็ไม่ต้องน่ารักแต่แบบนี้มีรักมีลมยากเลยคนไม่ใช่ผักได้ไปแล้วห้ามทำสลัดทำใช่ไหมแต่ห้ามไม่ให้ฉันคิดถึงเองอาคิดถ้าคืนน่ารักอีกนิดฉันคงเป็นท่าเธอฉันดูดีใส่ใจดูยิ่งดีกว่าที่จะรักเธอจนหยุดหายใจステージが大盛り上がりでしたけれども、日本のファンの皆さんってどんな雰囲気ですか？น่ารักมากครับแล้วก็ให้การต้อนรับที่ดีมากเนาะแล้วก็ส่งเสียงดังมากครับให้ความสุขมากที่ได้มาเล่นที่นี่ครับก็เราสองคนดีใจทุกครั้งนะครับที่ได้มาทำงานที่ญี่ปุ่นเพราะว่าเวลาเรามาทำงานเราจะได้แฟนๆนะครับมาต้อนรับอย่างอบอุ่นทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นเมื่อกี้ที่เราแบบร้องเพลงก็เป็นภาษาไทยแต่ทุกคนก็เหมือนว่าช่วยส่งเสียงร้องพยายามแบบว่าเชียร์อัพเราสองคนเลยนะครับเราดีใจมาก本当に現場の盛り上がりもすごかったですし、今ねこうやってまた日本の皆さんがご覧になっているので、ぜひ改めて自己紹介とどんな活動をされているかというのを教えてもらえますか？โอ้สวัสดีครับแฟนญี่ปุ่นทุกคนนะครับที่นี่คือไทยเฟสครั้งแรกของพร้อมกันนะครับขอให้ทุกคนแบบฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับและใครที่ยังไม่ได้มาในปีนี้ปีหน้านะครับเดี๋ยวมาเจอกันครับผมน่าจะได้มาขอเขาแล้วกันขอมาหน่อยนะครับいや、盛り上がり見たらもうほっとかないですよね、もう絶対ね。いや、すごかった。そんな中で日本の文化、エンターテインメントっていうふうにどういうふうにご覧になってるのかなと思って。วงการบันเทิงของญี่ปุ่นเนี่ยก็ส่งอิทธิพลไปถึงที่ไทยเหมือนกันหลายๆคนที่เป็นดาราศิลปินของที่ญี่ปุ่นเนี่ยเราก็ได้ติดตามด้วยแล้วก็ดูเหมือนว่าเขาก็มีเอกลักษณ์ของเขาอะไรไทยก็มีเอกลักษณ์ของไทยเราอยากแบบให้มันคู่ขนานไปเรื่อยๆแบบนี้ครับไปด้วยกันดีไปด้วยกันช่วยกันพาไปด้วยกันได้ดีどうです？ちょっと今日本で注目しているアーティストの方であったりっていうのはいらっしゃるんですか？แล้วจริงๆก็มีนางแบบเมื่อก่อนก็คือพิโกะครับที่เท่าไหร่あとは日本で好きな場所、行ってみたい場所なんてあれば教えてもらえますか？เยอะมากชอบไปญี่ปุ่นมากชอบมาสุดๆเลยคือชอบคินซ่าครับโมเดซันโดครับเกียวโตครับไคโดะกินาวะชอบหมดเลยชอบหมดเลยครับชอบทุกอย่างในญี่ปุ่นแบบปีหนึ่งเอามาญี่ปุ่น4-5 รอบโอ้そうですかส่วนกันเนี่ยก็มาทำงานกับเขาเนี่ยนะครับแล้วเขาก็จะพาไปแบบว่าไปเที่ยวซื้อของเพราะเราก็จะไม่ค่อยรู้แบบทางที่ญี่ปุ่นพอพี่เข้ามาบ่อยเราก็จะตามไปแต่ว่าพอเราได้มาเราก็รู้สึกว่าสนุกแล้วก็ธรรมชาติก็ดีด้วยอยากไปแบบว่าพวกแบบธรรมชาติแบบออกไปแบบนอกเมืองหน่อยอะไรอย่างเงี้ยด้วยなるほどお台場っていう場所があるんでそこはね海もあって私の会社もあるんでぜひ遊びにいつかいらしてください。ที่มีกันดั้มอยู่ใช่ไหมครับกันดั้มไม่มีแล้วป่ะガンダムいる案内しますんでね。เดี๋ยวเขาจะพาไปเที่ยวนะ ได้เลย next time see you そんな中で日本での活動の展望予定というのを教えてもらえますか？ก็จริงๆแล้วเราสองคนนะครับก็มีซีรีส์อยู่ที่ไทยอะไรเงี้ยถ้าก็น่าจะได้แบบแฟนๆชาวญี่ปุ่นก็น่าจะแบบว่าได้ดูกันนะครับแล้วก็จะมีเรื่องงานแฟนมิตต่างๆที่จะจัดขึ้นที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็อาจจะมีมาเรื่อยๆเรายังมีโอกาสได้จะมาแฟนคลับเรื่อยๆแล้วก็ไทยเฟสก็เป็นอีกงานหนึ่งที่ทำให้เราสองคนได้มาเจอกับแฟนๆที่ญี่ปุ่นครับแต่ว่าจริงๆแล้วมีความหวังว่าอยากลองเล่นซีรีส์ญี่ปุ่นหรือละครญี่ปุ่นสักครั้งแต่ว่าพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้collaboration collaboration いやいや言葉のプロとしてアナウンサーとしてしっかり日本語をお教えしますんで、はい。なので
タイ語教えてください。ได้กันได้กันได้ありがとうございます。じゃあ最後に日本のファンの皆さんにメッセージをお願いします。ครับก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากๆเลยนะครับที่มาให้การสนับสนุนเราทั้งสองคนนะครับแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาที่นี่แบบร่างของทุกคนเป็นกำลังใจที่ดีมากๆสำหรับเราสองคนนะครับแล้วเดี๋ยวไว้มีโอกาสกลับมาเจอกันใหม่ครับแล้วก็ปีหน้านะครับไทยเฟสนะครับอยากมาครับ ครับก็ขอบคุณนะครับทุกกำลังใจเลยนะครับที่ส่งมาให้เราสองคนนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสเราก็จะมาหาแฟนๆบ่อยๆนะครับก็ขอบคุณมากๆที่ซัพพอร์ตเราสองคนนะครับไว้เจอกันครับありがとうございました。オフガンのお二人にお話伺いました。いやいや、ちょっと遊んじゃいましたね。楽しかった。食事も美味しかったし、お会いする方皆さんいい方たちで、やっぱり微笑みの国この時間だけでもまたタイを好きになったなという感じがしました。皆さんも本当に素敵な国ですので遊びに行っていただきたいですし、ここに来たら本当タイに来ているっていう感覚に陥りましたから、タイフェスティバルもぜひまたね来年も開催されると思いますから、そちらにも足を運んでもらえたらいいなと思います。私はこれから帰国します。